ผ่านมาแล้ว 6 สัปดาห์นะครับหลังจากที่ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 3 ของเราได้ลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มของชุมชนบ้าน3ช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาด้วยนวัตกรรมการเปลี่ยนน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืดด้วยเครื่องซอฟต์วันนี้ทีมงานของเราได้กลับไปลงพื้นที่นี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตามผลงานการต่อยอดจากองค์ความรู้สู่ชุมชนเราไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้กันครับโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 3เมื่อ 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 3ได้พบกับปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มของชุมชนบ้าน3ช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาและได้นำนวัตกรรมการเปลี่ยนน้ำเค็มให้กลายเป็นน้ำจืดผลงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิดารัตน์บุญศรีอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมาแก้ไขปัญหาเปลี่ยนน้ำเค็มให้กลายเป็นน้ำจืดด้วยเครื่องซอฟต์ซึ่งเป็นการแยกเกลือออกจากน้ำเค็มด้วยกระบวนการเคมีไฟฟ้าและผ่านสารกรองต่างๆที่สามารถขจัดกลิ่นสีและสารโลหะหนักที่ปะปนมากับน้ำจนน้ำนั้นปราศจากความเค็มและใสสะอาดสามารถนำมาดื่มได้ทำให้ชุมชนแห่งนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำดื่มถึง 800,000 บาทต่อเดือนครับในครั้งนี้ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 3ได้เดินทางมาพร้อมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิดารัตน์บุญศรีและทีมงานวิจัยเพื่อติดตามผลและตรวจสอบการใช้งานเครื่องซอฟต์ของชุมชนอีกครั้งบางก็ดูว่าถ้ามันเริ่มบางนะคะมันเริ่มบางแล้วมันก็แบบไม่น่าจะรักษาไฟได้แล้วบางก็ค่อยเปลี่ยนนะคะอาจารย์ครับวันนี้ที่เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับปัญหาอะไรบ้างครับก็จากเดิมนะคะที่ครั้งที่ผ่านมาที่เรามาติดตั้งเครื่องเราพบว่าฝนทิ้งช่วงเป็นระยะเวลานานนะคะก็เลยทำให้น้ำทะเลวันที่เรามาทำเครื่องนั้นก็อาจจะได้ในปริมาณที่น้อยเนื่องจากว่าน้ำทะเลมีความเค็มสูงในช่วงที่ผ่านมานะคะโชคดีนิดนึงตรงที่ว่ามีฝนตกลงมาก็เลยทำให้น้ำทะเลเนี่ยกลับเข้าสู่เรื่องของสภาวะปกติเราก็เลยได้ใช้เครื่องมืออันนี้ได้เต็มที่นะคะเห็นบอกว่าวันนี้มีการสอนชาวบ้านในเรื่องเกี่ยวกับการวัดค่าความเค็มด้วยครับมันเป็นยังไงครับค่ะก็เนื่องจากว่าเรื่องของความเค็มนะคะเป็นจุดเริ่มต้นก็เลยนำมิเตอร์นะคะเป็นเครื่องวัดความเค็มในน้ำนะคะซึ่งทางทีมโตโยต้านะคะคนจริงสร้างสุขปีที่ 3เป็นผู้มอบให้อะค่ะทางชุมชนใช้ได้เลยใช่ไหมใช่ค่ะใช้ได้เลยค่ะจากการสำรวจนะครับเราก็พบว่าทางบ้าน3ช่องเหนือแห่งนี้นะครับก็มีบ่อน้ำบาดาลซึ่งก็ได้รับการอนุเคราะห์จากทางอบต.กะไหลนะครับได้ต่อท่อข้ามมาที่เกาะแห่งนี้แต่ว่าน้ำบาดาลที่ว่านะครับก็ไม่สามารถใช้ในการบริโภคได้วันนี้ทางทีมโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 3พร้อมด้วยทีมงานของอาจารย์ธิดารัตน์นะครับก็ได้นำนวัตกรรมในการกรองน้ำแบบง่ายๆมามอบให้กับชาวบ้านครับก็ถือว่าเป็นการต่อยอดนวัตกรรมนะครับโดยใช้นวัตกรรมของเครื่องซอฟต์การเปลี่ยนน้ำเค็มให้กลายเป็นน้ำจืดครับนวัตกรรมการกรองน้ำดื่มแบบง่ายนี้เรียกว่าระบบกรองเร็วติดตั้งไว้ในบริเวณบ่อพักน้ำบาดาลของชุมชนจะสามารถกรองได้น้ำสะอาดและนำมาบริโภคได้อีกด้วยครับอันนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะสำหรับใช้กับน้ำบาดาลมีชื่อว่าระบบกรองเร็วค่ะข้างบนเนี่ยนะคะก็คือเราจะใช้เป็นถ่านแอนทาไซต์นะคะมีความจุที่เราใส่ไปก็ประมาณ10ลิตรนะคะส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นถ่านกำมันนะคะอันนี้จะมีความจุประมาณ5ลิตรที่เราใส่ไปด้านบนจะมีหน้าที่ในการกรองพวกสิ่งสกปรกนะคะหรือของแข็งที่แขวนลอยอยู่ในน้ำส่วนด้านล่างเนี่ยเพื่อไม่ให้ได้รับอันตรายเราจะใช้ถ่านกำมันในการดูดซับโลหะหนักค่ะบางครับหลังจากที่เรามีน้ำนะครับของชุมชนเอามาบริโภคได้เป็นยังไงบ้างครับคือบริเวณนี้มันอยู่ใกล้ชุมชนคืออยู่กลางหมู่บ้านถึงตรงนี้มันเอาใกล้สะดวกไม่ไกลพอดีมัธยิดก็ใช้น้ำอยู่มันความต้องการก็มันใช้เยอะด้านหน่วยงานนี้มาช่วยผมก็บางทีก็ลดการใช้จ่ายตรงนั้นผมรู้สึกยินดีครับมาซื้อน้ำต่อเดือน300 บาทดีใจไม่ต้องไปซื้อน้ำ
จากองค์ความรู้นะครับสามารถที่จะต่อยอดมาเป็นนวัตกรรมสู่ชุมชนนะครับวันนี้ทางทีมโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 3 พร้อมด้วยทีมงานของอาจารย์ธีรรัตน์นะครับก็สามารถที่จะนำความรู้นะครับมาถ่ายทอดให้กับชุมชนทำให้ชุมชนนี้สามารถที่จะมีน้ำดื่มไว้บริโภค แล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างมีความสุขยั่งยืนครับเอาละครับขอเสียงกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับพร้อมกันนะครับโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 3 เฮ้ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้โครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขนำนวัตกรรมเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทาง www.thairealtv.com ครับ อุบัติเหตุซ้ำซากแยกร้อยศพเรื่องจริงผ่านจอ